สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องซูเปอร์ไดมอนด์หลังจากเราอะไรทำแล้ววันนี้จะมาสอนประกอบเครื่อง2 วัตต์ประกอบง่ายครับไม่ยากเหมือนเครื่อง4 วัตต์ก่อนอื่นเราต้องใส่คลิปล็อกสลักลูกสูบถ้าเป็นตัว E อย่างนี้ใส่ง่ายถ้าเป็นตัว C ใส่ยากให้เลือกยี่ห้อที่มันเป็นตัว E นะส่วนมากเป็นฮอนไซต์ไทเทเนียมฮอนด้าใส่เข้าไปแล้วนะครับผมดูว่ามันถูกลองก็เรียงแหวนลูกสูบต่อไปเรามาเช็คแผนลูกสูบกันนะเราเช็คอย่างนี้เสียบลงไปอย่างนี้ถ้ามันลงร่องแสดงว่าเป็นของมันแต่ถ้ามันไม่ลงร่องอย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่ร่องของมันนี่ลูกสูบ2 จังหวะไม่ต้องจับปากแหวนนะเพราะว่ามันมีตัวล็อกปากแหวนไว้อยู่แล้ว2 ตัวเราแค่ทำด้านที่เป็นมีตัวหนังสือขึ้นข้างบนนะเห็นหรือเปล่านี่บางรุ่นด้วยเขียนว่าตัวที่1ตัวที่2แต่ยี่ห้อนี้ไม่มีนะมีแค่หนากับบางแล้วก็ใส่ตามมันตัวแรกจะบางตัวที่2จะหนาก็เรื่อยๆตัวรองแหวนอยู่ตัวที่2ได้ไหมเราก็จะใส่สลับสูตรจะลงประมาณนิดนึงนะใส่ไว้ด้านที่เรายังไม่ใส่สลับล็อกลูกสูบแล้วก็จะประกอบที่ก้านนะใส่ทีมไปก้านจะลงน้ำมันนิดนึงแล้วให้เราเอาด้านเป็นลูกศรลงข้างล่างเพราะเป็นด้านไอเสียใส่สลับยึดสลับลูกสูบนี่เรียบร้อยแล้วก็ชโลมน้ำมันเพื่อจะใส่กับในกระบอกฟืน
เสียสูบนิดนึงแล้วก็สวมเข้าไปกดไว้สตาร์ทให้สูบมันขึ้นมาทดสอบความคล่องตัวสู้พันให้แน่นนะกันเล็กน้อยหยุดต่อไปนะครับจะมาใส่เป็นฝาสูบนะถ้าเป็นไซส์สแตนดาร์ดไซส์ร้อยไม่ต้องตัดนะไม่ต้องตัดแบบนี้นะแล้วมันใหญ่ต่างกันถ้าเดิมสแตนดาร์ดใส่ของเดิมที่เราแก้วจะถุงได้เลยมันใหญ่พอถ้าเกินไซส์ร้อยจะถุงจะตัดนะขากาวก่อนขาบางไทยสวมเข้าไปนะเราก็ใส่ฝาเข้าไปนะครับดูดีๆนะครับมันจะมีด้านจะเหมือนกันด้านบนด้านล่างด้านนี้ลงข้างล่างนะน็อตฝาสูบ10 ตัวตรงข้ามกันนะวิธีขันฝาสูบขันได้2 แบบขันแบบต้นของกากบาล
แต่แนะนำกากบาทดีกว่านั่นแหละครับเมื่อนั่นแล้วเช็คกันมาครับแล้วถ้าอุดแล้วก็นี่ถ้ามีแรงดันแล้วร้อนนิ้วไม่ว่าใช้ได้การประกอบก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับเดี๋ยวมันจะยาวแล้วนั้นก็ใส่ท่อใส่หัวเทียนล้างคาบูเรียนง่ายๆปกติครับเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมาสอนล้างคาบูอะไรครับฝากไลค์กดติดตามด้วยนะครับ